ับวันนี้พนาชาแนลพามาดูต้นประดู่แดงหรือว่าเทพนั่นเองนะครับต้นไม้นำข้าวจากแถบอเมริกากลางกับอเมริกาใต้นะครับมีดอกสวยงามครับทรงดอกเขาจะเป็นประมาณนี้ครับดอกเล็กๆรวมกันครับคู่จับนะครับคู่แข่งซากุระเมืองไทยอีกตัวหนึ่งเลยนะครับตัวนี้นะครับสวยงามมากครับดอกเขาอยู่ประมาณนี้นะครับดูชัดๆเลยครับนี่คือป่าประดู่แดงนะครับประดู่แดงหรือว่ายุเทพครับอันนี้คือดอกกำลังตูมๆนะครับตัวนี้พนาอัปเดตมาใกล้ๆเห็นจะกันเลยครับประดู่แดงหรือว่ายุเทพนี่ดอกกำลังตูมครับนี่เล็กมาเป็นไข่ปลาตัวนี้ครับนี่ดอกตูมดอกเต็มๆคือประมาณนี้เลยครับแดงว่ายุเทพนั่นเองสวยงามมากครับดอกไม้วันปลูกอีกตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งคู่แข่งของทางซากุระเมืองไทยเราก็ว่าได้นะครับดอกไม้ชนิดนี้ความสวยงามที่ความโดดเด่นเฉพาะตัวของเขาเลยนะครับดอกประมาณนี้คือช่อดอกยืนออกก็เป็นช่อแบบนี้ครับมาดูแดงดูว่ายุเทศดอกก็จะเป็นนี้นะครับขนาดให้ดูไปมีช่อดอกก็อยู่ประมาณนี้มาดูแดงดูว่ายุเทศนั่นเองสวยงามมากครับต้นนี้ครับนี่อยู่ใกล้ๆมือเลยครับนี่คือดอกนะย้อยมาตรงกิ่งนี้ใกล้กันครับสีแดงหรือว่าอายุเทพนั่นเองครับเหมือนกับความงดงามสีแดงต้นนี้ครับสวยงามมากๆครับสวยงามมากความงดงามของประดู่แดงหรือว่าอายุเทพต้นนี้ครับความงดงามงดงามมากครับประดู่แดงหรือว่าอายุเทพงามของประดู่แดงหรือว่ายุเทพเป็นผู้ทวงแบบนี้เลยงดงามของประดู่แดงตรงนี้ครับสวยงามมากครับสวยงามมากประดู่แดงตรงนี้นะครับบุ้มๆแบบนี้เลยนะครับประดู่แดงหรือว่ายุเทพนี่ก็กำลังจะตุ้มๆครับนี่ยังไม่ดอกที่ก็ดอกไปอยู่ด้านบนนะครับสวยงามมากๆครับนี่คือแดงตรงนี้ดูแดงว่าอยู่เทพไกลสวยแบบนี้เลยครับดูแดงว่าอยู่เทพนั่นเองครับดอกตัวนี้สวยงามมากๆครับสวยงามมากจับคู่แข่งของซากุระเมืองไทยเลยครับเรียกว่าพญาเสือโคร่งเลยครับในส่วนของประดู่แดงสายพันธุ์นี้นะครับความงดงามของเขาครับต้นไม่สูงครับสูงก็ประมาณ5เมตรครับนี้ต้นนี้ก็ดอกมา 2-3 ปีนะครับแบบนี้ครับใบเขาจะเป็นแบบนี้นะครับในใบของเขาครับใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคล้ายใบประดู่ดอกสีแดงครับประดู่ไทยเราจะออกดอกสีส้มครับประดู่ไทยเราจะดอกพร้อมกันแล้วก็ร่วงพร้อมกันครับส่วนประดู่นี้จะดอกไม่พร้อมกันครับจะทยอยดอกครับความแตกต่างของประดู่ไทยกับประดู่ตรงนี้นะครับสวยงามมากครับชื่อไทยก็เป็นประดู่แดงนะครับประดู่แดงชื่อสากลก็เป็นว่ายุเทพนะครับว่ายุเทพนั่นเองต้นไม้นำข้าวอเมริกากลางอเมริกาใต้นะครับสวยงามของประดู่แดงต้นนี้ครับสวยงามมากๆครับต้นนี้ครับ